ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิดหน่อยนะคะวันนี้จะมาสาธิตการทำอาหารสำหรับน้องหมาน่ารักของพวกเราส่วนผสมก็จะมีเอาข้าวสีน้ำตาลนะข้าวสีน้ำตาลหรือว่าข้าวกล้องข้าวอะไรก็ได้เราก็ต้องให้หมาเรากินอะไรที่มันดีสุขภาพต่อหมาเราไม่ต้องไปเสียเงินไปหาหมอนะคะอีกแล้ว1 ถ้วยถั่วอะไรก็ได้ที่บ้านเรามีถั่วดำถั่วแดงแต่ถ้าเป็นถั่วแห้งๆก็ต้องไปแช่น้ำให้มันนิ่มๆซะก่อนประมาณค้างคืนเนี่ยนะก็จะมีแครอทผักอะไรก็ได้ที่ใส่เข้าไป1 ถ้วยแล้วก็เนื้อบดจะมีเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อปลาเลยเนื้อวัวก็ได้อะไรที่จะให้น้องหมาเรานะคะน้องหมาเราก็จะดีใจมากเลยได้กินอาหารที่เราทำให้เขาแล้วเราก็จะทำใส่หม้อนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะทำใส่หม้อนี้เดี๋ยวไปล้างข้าวกับล้างถั่วอะไรให้สะอาดเรียบร้อยก่อนแล้วก็จะใส่หม้อเราก็เหมือนหุงข้าวนะทำก็เหมือนหุงข้าวเรามันจะง่ายเราไม่ต้องเป็นต้มให้ยุ่งยากอะไรซับซ้อนทำแบบง่ายๆล้างข้าวกับถั่วให้สะอาดนะล้างน้ำ1 น้ำหรือ2 น้ำเดี๋ยวเราก็จะเทน้ำที่สกปรกออกก่อนเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปในหม้อนะแล้วก็ใส่ไปในหม้ออย่างนี้ค่ะOkay, we're gonna add the rice and beans here. Add. Chicken, carrot. ก็ใส่ข้าวเข้าไปใส่เนื้อบดเข้าไปนะ add some water เติมน้ำเข้าไปแล้วก็คน and then stir ใส่น้ำเข้าไปขนาดนี้นะเดี๋ยวจะลองวัดดูSee, you add some water here, and I show you how much. See, maybe your finger here. You dip your finger. See, you can see it. That finger here. The water just right this side here. So your fingers and here, touch your finger and here the water. ใส่น้ำก็ประมาณเอาแค่นี้นะคะใส่น้ำนำมาใส่หม้อกันClose it. Gotta plug in until it's cooked, and when I finish, I will come back to let you see it. Okay. ก็หุงจนเหมือนหุงข้าวนะเดี๋ยวให้มันเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ It cooks in a rice cooker, and then when it's done, I will see. Look like our food is done. Let's look at it. Look likeข้าวน้องหมาเสร็จแล้วดูสิโอ้สวยจังเลยLook it's done let's stir it's look nice stir a little bit perfect not too wet we can leave it here until this food not stick in our pot maybe about hourก็จะทิ้งไว้ในหม้อประมาณสักชั่วโมงหนึ่งไม่เข้าติดหม้อเดี๋ยวค่อยไปตักหลังจากชั่วโมงนึงนะคะ This is very easy cook for our dogs nice and easy and we can keep it in the refrigerator depending what size of dogs you have if the big dogs maybe 2-3 days if small dogs maybe about 4-5 days ถ้าหมาตัวใหญ่ก็ประมาณสัก 2-3 วันนะคะเก็บไว้ในตู้เย็นถ้าหมาตัวเล็กก็ 4-5 วันแล้วก็ท
ำใหม่ง่ายๆง่ายๆ okay it's easy the rice cooker you have to cook in a pot let's cook in a rice cooker okay พอเสร็จแล้วเราก็ให้น้องหมากินน้องหมาก็จะชอบแล้วคนก็ชอบด้วยอร่อยจริงๆถ้าเราจะกินเองเราก็ใส่พวกซอสพริกพวกอะไรซอสอะไรน้ำพริกอะไรก็ได้ที่เราชอบนะกินกับแตงกวากับแครอทหรือว่ากะหล่ำปลีอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ความชอบมันนะมันก็เป็นอาหารง่ายๆดูซิว่าน้องหมาเราจะชอบไหมเวลาเราทำเสร็จแล้วใส่จานเลยดูซิว่าชอบไหมซิว่าจะกินไหมโอ้โหอร่อยไหมโอ้กินไปเลยกินไปเลยโอ้โหจะกินจนหมดเลยเหรอจานมาเลอะเทอะเลยแสดงว่าอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆครับอย่าลืมทำให้น้องหมากินนะคะแต่น้องหมาก็จะชอบเป็นสุขภาพดีและไม่ต้องไปเสียตังค์ไปหาหมอนี่แหละสุดยอดของอาหารน้องหมาเลยว้าว you licked all the place all gone nothing left ว้าว it's yummy อร่อยมากเลยไม่เหลืออะไรในจานเลยว้าวนิดหน่อยเก่งจริงๆโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ see you next time โอเค